สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ไต่ปลาอีกแล้วครับทีมงานสอนท่องหน่อยลิชาครับไต่ปลาเขื่อนบนแล้วครับฝนตกพายุเข้าครับพายุเข้าเอาเรือไปครับยังจังไปพี่น้องถูกไส้ว่าปลาขึ้นยังไงแหดิแหอยู่นี่เอาไว้นี่สิแหบ้านใส่เอาดึงไปดึงแหเนี่ยดึงแหไปก่อนลูกเอากูลืมซุ่มก็แหไปก่อนเนี่ยเดี๋ยวไปเอาซุ่มก่อนตายลืมซุ่มครับพี่น้องปลาขึ้นซุ่มอยู่ในเรือซุ่มอยู่ในเรือโอ้ยเปล่าน้ำปลาพี่น้องเอ้ยดึงออกข้างไอ้ปลาอยู่สิเขาพี่น้องเขาคุยล่ำสายกูล่ำโอ้หันพอโอ้พอแล้วตัวนึงโอ้มาพี่เป็นครูได้พี่เดี๋ยวเราครับพี่น้องนี่ครับพี่น้องเต็มเลยครับพี่น้องอุ้ยบักไงเลยครับป้าบึ้งดูแม่ไงอุ้ยไม่รอดมาเนาะใส่ลังอุ้ยเอาคนด้วยพี่น้องเอาคนครับตัวบ่ใหญ่ว่ะนอนเต็มเลยครับกอดคู่กันเต็มเลยเพี่ยแช่วสะเลยเพี่ยอุ้ยบุดว่าสาเก่งได้ปาดกูล่ะเลี้ยนไปพี่น้องแตกกูไปเอาบิงมีตัวใครอุ้ยเดี๋ยวตะเบิ้งตายให้ปุ่นเดี๋ยวตะเบิ้งครับเอาเรื่อยผู้ยลังไทยถ้ำอยู่นี่พี่น้องเบิ้งดูครับเต็มเลยคุณเหล่านอน
เดี๋ยวนอนเต็มอยู่นี่ตะปลาหลดปาดเอ้ยเอาจังบาทก็นั่นปุ๊บฮะลืมซุ่มสากตัวลืมซุ่มโอ้ปืนมือครับพี่น้องเป็นครูอยู่ไหนล่ะบัวบ่ต้องจับเอาซะบ่ต้องใส่ซุ่มบ่ต้องใส่ซุ่มคือลูกว่าปุ๊บบ่ต้องใส่ซุ่มบ่ต้องใส่ซุ่มเลยงุ้มหมดเลยครับบ่ต้องใส่ซุ่มอุ้ยหลุดเลยไปแล้วโอ้ยหลุดมือออกจับหมดเลยครับจับหมดเลยครับพี่น้องจับหมดเลยมองเขาเอาอยู่หันกี่ครับเจ้าวะเอาซุ่มมาให้น้ำเลยเด้อพี่น้องอุ้ยหลุดมืออุ้ยไปอีกแล้วปุ๊บมีเจ้าโคกนี่โอ้ยนั่งเลยพี่น้องนั่งเลยพี่น้องข้างโคกเลยก็รถปูแม่งเต็มเลยพี่เพียอยู่น้ำยาพี่เดี๋ยวลงไปแล้วโอ้ยบุ้มีตัวใหญ่ดอกตัวน้อยนี่นะจับมาสิเดี๋ยวบ้างกูพูดละก็ท่ายอยู่นี่เด้ท่ายพี่น้องเบิ้งอยู่นี่เอาแม่บ่เอาตีพูดละแม่ซูมห้องวิสัยฮะโอ้ยเดี๋ยวซูมกันครับโอ้คนยัยวิสัยไม่มีนะสากว่าท่านโอ้ยสากแนวเดียววะเอาซูมพอมั้ยพอยัยเป็นโล่วะทีเห็นนิ้วซื้อไหน
โอ้ยบ่ไงนะคือว่าเป็นโลโอ้ยโลจะใส่ตัวผู้มันตัวนี้ วิ่งไงคนนี้ นี่แหม่ว่าเป็นโลพะนะอัดขึ้นไปอัดขึ้นไป เอา